ขยายความแห่งอริยมรรคมีองค์8ภิกขุทั้งหลายก็อริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นั้นเป็นอย่างไรเล่าคือหนทางอันประกอบด้วยองค์8อันประเสริฐนี้เององค์8คือความเห็นชอบความดำริชอบการพูดจาชอบการงานชอบการเลี้ยงชีพชอบความเพียรชอบความระลึกชอบความตั้งใจมั่นชอบภิกขุทั้งหลายความเห็นชอบเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายความรู้ในทุกข์ความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ความรู้ในความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ความรู้ในหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อันใดนี้เราเรียกว่าสัมมาทิฏฐิภิกขุทั้งหลายความดำริชอบเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายความดำริในการออกจากกามความดำริในการไม่พยาบาทความดำริในการไม่เบียดเบียนนี้เราเรียกว่าสัมมาสังกัปปะภิกขุทั้งหลายการพูดจาชอบเป็นอย่างไรเล่าภิกขุทั้งหลายการเว้นจากการพูดเท็จการเว้นจากการพูดยุให้แตกกันการเว้นจากการพูดหยาบการเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อนี้เราเรียกว่าสัมมาวาจาภิกขุทั้งหลายการงานชอบเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายการเว้นจากการฆ่าสัตว์การเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้การเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายนี้เราเรียกว่าสัมมากัมมันตะภิกขุทั้งหลายการเลี้ยงชีพชอบเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายอริยสาวกนี้ละมิจฉาชีพเสียสำเร็จความเป็นอยู่ด้วยสัมมาชีพนี้เราเรียกว่าสัมมาอาชีวะภิกขุทั้งหลายความเพียรชอบเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้ย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความไม่บังเกิดขึ้นแห่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปที่ยังไม่ได้บังเกิดขึ้นย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการละเสียซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายอันเป็นบาปที่บังเกิดขึ้นแล้วย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อการบังเกิดขึ้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่ได้บังเกิดย่อมปลูกความพอใจย่อมพยายามย่อมปรารภความเพียรย่อมประคองจิตย่อมตั้งจิตไว้เพื่อความยั่งยืนความไม่เลอะเลือนความงอกงามยิ่งขึ้นความไพบูรย์ความเจริญความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลายที่บังเกิดขึ้นแล้วนี้เราเรียกว่าสัมมาวายามะภิกขุทั้งหลายความระลึกชอบเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสติ
นำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้เป็นผู้มีปกติพิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่มีความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสตินำความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียได้นี้เราเรียกว่าสัมมาสติภิกขุทั้งหลายความตั้งใจมั่นชอบเป็นอย่างไรภิกขุทั้งหลายภิกขุนี้เพราะสงัดจากกามทั้งหลายเพราะสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายย่อมเข้าถึงฌานที่หนึ่งอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่เพราะวิตกวิจารรำงับลงเธอเข้าถึงฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่เพราะปีติจางหายไปเธอเป็นผู้เพ่งเฉยอยู่ได้มีสติมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมและได้เสวยสุขด้วยนามกายย่อมเข้าถึงฌานที่สามอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้ได้บรรลุว่าเป็นผู้เฉยอยู่ได้มีสติมีการอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่เพราะละสุขและทุกข์เสียได้และเพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในการก่อนเธอย่อมเข้าถึงฌานที่สี่อันไม่ทุกข์และไม่สุขมีแต่สติอันบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่นี้เราเรียกว่าสัมมาสมาธิภิกขุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าอริยสัจคือหนทางเป็นเครื่องให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์สุภัททะในธรรมวินัยใดไม่มีอริยมรรคมีองค์8สมณะที่หนึ่งก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้นแม้สมณะที่สองก็หาไม่ได้แม้สมณะที่สามก็หาไม่ได้แม้สมณะที่สี่ก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้นสุภัททะในธรรมวินัยนี้แลมีอริยมรรคมีองค์8สมณะที่หนึ่งก็หาได้ในธรรมวินัยนี้แม้สมณะที่สองก็หาได้แม้สมณะที่สามก็หาได้แม้สมณะที่สี่ก็หาได้ในธรรมวินัยนี้สุภัททะถ้าภิกขุทั้งหลายเหล่านี้จะพึงอยู่โดยชอบไซร้โลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลายความเหมือนและความแตกต่างระหว่างสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้วจากรูปเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากรูปเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้วจากเวทนาเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากเวทนาเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าป
ปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้วจากสัญญาเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากสัญญาเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้วจากสังขารเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากสังขารเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้วจากวิญญาณเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะภิกขุทั้งหลายแม้ภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติก็หลุดพ้นแล้วจากวิญญาณเพราะความเบื่อหน่ายความคลายกำหนัดความดับและความไม่ยึดมั่นจึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายเมื่อเป็นผู้หลุดพ้นแล้วจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณด้วยกันทั้งสองพวกแล้วอะไรเป็นความผิดแผกแตกต่างกันอะไรเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันอะไรเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติภิกขุทั้งหลายตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครรู้ให้มีคนรู้ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้วตถาคตเป็นมรรคคันยูรู้มรรคเป็นมรรควิทูรู้แจ้งมรรคเป็นมรรคกุวิโทฉลาดในมรรคภิกขุทั้งหลายส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เป็นมัคคานุคาเป็นผู้ตามมาในภายหลังภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นความผิดแผกแตกต่างกันเป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกันเป็นเครื่องกระทำให้แตกต่างกันระหว่างตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติมิได้ทรงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อให้เขานับถือภิกขุทั้งหลายพรหมจรรย์นี้เราประพฤติมิใช่เพื่อหลอกลวงคนให้นับถือมิใช่เพื่อเรียกคนมาเป็นบริวารมิใช่เพื่ออานิสงส์เป็นลาภสักการะและเสียงสรรเสริญมิใช่เพื่ออานิสงส์จะได้เป็นเจ้าลัทธิหรือเพื่อค้านลัทธิอื่นใดให้ล้มลงไปและมิใช่เพื่อให้มหาชนเข้าใจว่าเราได้เป็นผู้วิเศษอย่างนั้นอย่างนี้ก็หามิได้ภิกขุทั้งหลายที่แท้พรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อสำรวมเพื่อละเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับสนิทซึ่งทุกข์แลทรงสอนเฉพาะแต่เรื่องทุกข์กับความดับสนิทของทุกข์ภิกขุทั้งหลายทั้งที่เรามีถ้อยคำอย่างนี้มีการกล่าวอย่างนี้สมณะและพราหมณ์บางพวกยังกล่าวตู่เราด้วยคำเท็จเปล่าๆปลี้ๆไม่มีจริง
ให้เป็นจริงว่า พระสมณโคดมเป็นคนจูงคนให้เดินผิดทางไปสู่ความฉิบหาย ย่อมบัญญัติลัทธิความสูญเปล่าความวินาศความไม่มีของสัตว์คนตัวตนเราเขาขึ้นสั่งสอนดังนี้ภิกขุทั้งหลายสมณะและพราหมณ์บางพวกเหล่านั้นกล่าวตู่เราด้วยคำเท็จเปล่าๆปลี้ๆไม่มีจริงให้เป็นจริงโดยประการที่เราไม่ได้กล่าวหรือจะกล่าวอย่างนั้นก็หามิได้ภิกขุทั้งหลายในการก่อนก็ตามในการบัดนี้ก็ตามเราบัญญัติสอนแต่เรื่องความทุกข์และความดับสนิทไม่เหลือของความทุกข์เท่านั้นภิกขุทั้งหลายในการกล่าวแต่เรื่องความทุกข์และความดับสนิทไม่เหลือของความทุกข์เช่นนี้แม้จะมีใครมาด่าว่าถากถางกระทบกระเทียบเสียดสีตถาคตก็ไม่มีความขุ่นแค้นโกรธเคืองเดือดร้อนใจเพราะเหตุนั้นแต่ประการใดภิกขุทั้งหลายในเรื่องเดียวกันนั้นเองแม้จะมีใครมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชาตถาคตก็ไม่มีความรู้สึกเพลิดเพลินชื่นชมหรือเคลิ้มใจไปตามถ้ามีใครมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชาตถาคตย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่าก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างไรบัดนี้เราก็ต้องทำความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างนั้นดังนี้คำของพระองค์ตรงเป็นอันเดียวกันหมดภิกขุทั้งหลายนับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณจนกระทั่งถึงราตรีที่ตถาคตปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลยภิกขุทั้งหลายตถาคตกล่าวอย่างใดทำอย่างนั้นทำอย่างใดกล่าวอย่างนั้นหลักที่ทรงใช้ในการตรัสราชกุมารตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์และไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่นตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้นตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์และไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่นตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้นตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้อันประกอบด้วยประโยชน์แต่ไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่นตถาคตย่อมเลือกให้เหมาะการเพื่อกล่าววาจานั้นตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันไม่จริงไม่แท้ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แต่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่นตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้นตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์แม้เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่นตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้นตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริงอันแท้อันประกอบด้วยประโยชน์และเป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่นตถาคตย่อมเป็นผู้รู้จักกาละที่เหมาะสมเพื่อกล่าววาจานั้นข้อนี้เพราะเหตุใดเล่าราชกุมารเพราะตถาคตมีความเอ็นดูในสัตว์ทั้งหลายสิ่งที่ตรัสรู้แต่ไม่ทรงนำมาสอนมีมากกว่าที่ทรงนำมาสอนมากนัก
พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกำใบไม้สีสปาที่ร่วงอยู่ตามพื้นดินขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วตรัสแก่ภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายเข้าใจว่าอย่างไรใบไม้สีสปาที่เรากำขึ้นหน่อยหนึ่งนี้มากหรือว่าใบไม้สีสปาที่ยังอยู่บนต้นเหล่านั้นมีมากข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใบไม้ที่พระผู้มีพระภาคทรงกำขึ้นหน่อยหนึ่งนั้นเป็นของน้อยส่วนใบไม้ที่ยังอยู่บนต้นสีสปาเหล่านั้นย่อมมีมากภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นธรรมะส่วนที่เรารู้ยิ่งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วไม่กล่าวสอนนั้นมีมากกว่าส่วนที่นำมาสอนภิกขุทั้งหลายเหตุไรเล่าเราจึงไม่กล่าวสอนธรรมะส่วนนั้นภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุว่าธรรมะส่วนนั้นไม่ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ไม่เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดไม่เป็นไปเพื่อความดับไม่เป็นไปเพื่อความสงบไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งไม่เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมไม่เป็นไปเพื่อนิพพานฉะนั้นเราจึงไม่กล่าวสอนภิกขุทั้งหลายธรรมะอะไรเล่าเป็นธรรมะที่เรากล่าวสอนภิกขุทั้งหลายธรรมะที่เรากล่าวสอนคือข้อที่ว่าความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้เหตุเป็นที่เกิดของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุไรเล่าธรรมะส่วนนี้เราจึงนำมากล่าวสอนภิกขุทั้งหลายเพราะว่าธรรมะส่วนนี้ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์เป็นไปเพื่อความหน่ายเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อความดับเป็นไปเพื่อความสงบเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นไปเพื่อนิพพานเพราะเหตุนั้นแลเราจึงนำมากล่าวสอนถ้ามัวรอให้รู้เรื่องที่ไม่จำเป็นเสียก่อนก็ตายเปล่ามาลุงกยบุตรเปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่งถูกลูกศรอันกำซาบด้วยยาพิษอย่างแรงกล้ามิตรอมาตย์ญาติสายโลหิตจัดการเรียกแพทย์ผ่าตัดผู้ชำนาญบุรุษอย่างนั้นกล่าวอย่างนี้ว่าถ้าเรายังไม่รู้จักตัวบุรุษผู้ยิงเราว่าเป็นกษัตริย์พราหมณ์เวทสูตรชื่อไรโคตรไหนธนูที่ใช้ยิงนั้นเป็นชนิดหน้าไม้หรือเก่าทันเสียก่อนแล้วเรายังไม่ต้องการจะถอนลูกศรอยู่เพียงนั้นมาลุงกยบุตรเขาไม่อาจรู้ข้อความที่เขาอยากรู้นั้นได้เลยต้องตายเป็นแท้อุปมานี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกันบุคคลผู้นั้นกล่าวว่าเราจักยังไม่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าจนกว่าพระองค์จักแก้ปัญหาทิฏฐิ10 ประการแก่เราเสียก่อนและตถาคตก็ไม่พยากรณ์ปัญหานั้นแก่เขาเขาก็ตายเปล่าโดยแท้มาลุงกยบุตรท่านจงรู้ซึ่งสิ่งที่เราไม่พยากรณ์ไว้โดยความเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์รู้ซึ่งสิ่งที่เราพยากรณ์ไว้โดยความเป็นสิ่งที่เราพยากรณ์อะไรเล่าที่เราไม่พยากรณ์คือความเห็น10 ประการว่าโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยงโลกมีที่สุดโลกไม่มีที่สุดเป็นสิ่งที่เราไม่พยากรณ์มาลุงกยบุตรอะไรเล่าที่เราพยากรณ์คือสัจจะว่านี้เป็นทุกข์
นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้นี้เป็นสิ่งที่เราพยากรณ์เหตุใดเราจึงพยากรณ์เล่าเพราะสิ่งนี้ย่อมประกอบอยู่ด้วยประโยชน์เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ความคลายกำหนัดความดับความรำงับความรู้ยิ่งความรู้พร้อมและนิพพานคำสอนที่ทรงสั่งสอนบ่อยมากพระโคดมผู้เจริญทรงนำสาวกทั้งหลายไปอย่างไรอันหนึ่งอนุสาสนีของพระโคดมผู้เจริญย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนแห่งการจำแนกอย่างไรอคิเวสนะเราย่อมนำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้อันหนึ่งอนุสาสนีของเราย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนแห่งการจำแนกอย่างนี้ว่าภิกขุทั้งหลายรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยงภิกขุทั้งหลายรูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณไม่ใช่ตัวตนสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้อคิเวสนะเราย่อมนำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้อันหนึ่งอนุสาสนีของเราย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนแห่งการจำแนกอย่างนี้ดังนี้